โอเคครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเมาส์จาก Pulsar นะครับเป็นเมาส์ Pulsar ตัวแรกที่ผมทำการรีวิวนะครับก็คือ Pulsar ES นะครับ F FS1 นะครับผมคือเมาส์ Pulsar เนี่ยผมพยายามชั่งใจอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับในการจะซื้อเขาเข้ามาใช้เพราะว่าเนื่องด้วยรูปทรงของเมาส์ Pulsar เนี่ยเป็นทรงเขาหลากหลายมากครับผมไม่ค่อยมั่นใจว่าผมจะซื้อมาใช้แล้วมันจะเวิร์กนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รับการสปอนนะแล้วก็เมาส์ Pulsar เนี่ยราคาแอบแรงอยู่พอสมควรกับเมาส์จีนเมาส์อะไรเนี่ยเมาส์ Pulsar เนี่ยราคาเหนือกว่าไปมากนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าซื้อใน Shopee เนี่ยไม่รวมโค้ดไม่รวมอะไรเนี่ยเมาส์ตัวนี้ราคา 7,000 นะครับ 7,000 นะเพื่อนๆเมาส์พลาสติกราคา 7,000 นั่นแหละคือข้อติงข้อเดียวของเมาส์แบรนด์นี้ที่ผมมีนะครับแต่วัสดุแล้วก็พวกเว็บเบสอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะแต่ของเขาจะเป็นซอฟต์แวร์ยังไงก็เดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังเรื่องการใช้งานกับเจ้าเมาส์ตัวเนี้ยผมใช้มาเวลาประมาณ2 สัปดาห์ใช้จริงนะเพื่อนๆดูเคลอะมากเลยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวไปดูต่อกันในคลิปนะครับว่าผมจะให้ความเห็นเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็น่าใช้ไหมกับราคา 7,000 ซึ่งถ้าถามผมตรงณตอนนี้เลยก็คือ 7,000 เนี่ยผมมองว่ามันแรงไปหน่อยนะครับถ้าสัก 4,500 เนี่ยกำลังดีแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวไปฟังหน่อยว่าผมใช้แล้วผมรู้สึกยังไงบ้างกับเมาส์ตัวนี้นะครับแล้วก็น่าสนใจไหมยังไงก็ไปดูต่อกันในคลิปครับผมไป Pulsar นะครับ ES FS1 เมาส์ Pulsar ตัวแรกที่ผมจะรีวิวครับไปชมต่อเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังสรุปกันเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องสเปคของเจ้า Pulsar นะครับ ES FS1 นะครับที่ X กับ Waxy ก่อนนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเซนเซอร์จะเป็น XS1 นะครับแฟลชชิปเซนเซอร์นะ DPI จะอยู่ 32,000 DPI นะครับน้ำหนัก55 กรัมถึง56 กรัมนะเท่าที่ผมช่างๆดูแล้วก็พวกสวิตช์คลิกเนี่ยจะเป็นสวิตช์คลิกเนี่ยจะเป็นของตัว Pulsar Optical Switch นะครับเป็นของทาง Pulsar พัฒนาขึ้นมาเองนะตัว encoder หรือตัว score wheel เนี่ยจะเป็น TTC Go นะ polling rate 8,000 tagging speed 750แล้วก็วัสดุเป็นพลาสติกนะครับผสมกับอลูมิเนียมอลลอยตรง score wheel นะครับก็สเปคก็อยู่ในเกณฑ์สเปคสูงอ่ะเพื่อนๆสเปคสูงการที่เซนเซอร์ตัวนี้จูน DPI มาได้ถึง32,000 DPI เนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นเทียบเท่า PicArt นะ3950นะแล้วก็รูปทรงของเมาส์เนี่ยจะแบนๆหน่อยนะครับใช้ไม่ยากเท่าไหร่นะแต่ก็ถ้าคนชอบเมาส์โด่งเนี่ยตัวเนี้ยไม่แนะนำเลยมันแบนนะครับเพื่อนๆแต่ว่างานประกอบงานอะไรเขาดีนะครับตัวนี้แล้วก็แต่ว่าราคาแพงไปหน่อยเดี๋ยวไปฟังในช่วงสรุปแล้วกันเดี๋ยวผมบ่นให้ฟังอีกทีหนึ่งก็เพื่อนๆคนไหนชอบใจก็รอฟังในช่วงในคลิปต่อไปได้เลยนะครับโอเคมาต่อกันเลยครับก็ FS1 เจ้าตัวเนี้ยไม่ได้คอลแลบกับใครนะครับไม่ได้คอลแลบกับการ์ตูนหรือไม่ได้คอลแลบกับนักแข่งเกมคนไหนนะครับเป็นเมาส์ตัวที่เขาทำออกมาเป็นให้การดูแลการผลิตโดยแบรนด์ Waxy นะครับก็ผมมองว่าเป็นเมาส์ตัวที่ดีตัวหนึ่งนะเพื่อนๆแต่ว่าข้อติงของผมกับเมาส์รุ่นนี้คือราคาครับราคาเนี่ยอย่างใช้โค้ดแล้วเนี่ยยังอยู่ 5,000 กว่าเลยนะเพื่อนๆคือราคาแรงเอาเรื่องอยู่พอสมควรถึงวัสดุทั้งหมดจะดีแล้วก็ดูดีแล้วก็โค้ดติ้งที่เขาให้มาถึงจะดูดีก็ตามนะแต่ว่าด้วยราคาของเขาอ่ะมันกลายเป็นเมาส์ที่โอเวอร์ไพรส์ไปนิดนึงนะครับแล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยเดี๋ยวนะ56ใช่ปะ56.9 กรัมครับเพื่อนๆก็น้ำหนักพอมีนะครับ
เอ่อผมมองว่ามันใช้ได้ดีอ่ะทั้งในเรื่องปาล์มกิบที่ผมจับอยู่นะครับก็สามารถจับได้นะแต่แค่ช่วงเนี้ยช่วงด้านเนี้ยของเมาส์เนี่ยมันไม่ได้โด่งมากครับเพื่อนๆมันไม่ได้โด่งมากทำให้บางคนอาจจะจับแล้วก็เนี่ยครับอาจจะเมื่อยมือนะครับแต่ตัวผมเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเมาส์ตัวนี้นะเรื่องการจับเรื่องการเล่นเกมผมมองว่าเป็นเมาส์ที่ดีตัวหนึ่งแล้วก็น้ำหนักก็ทำออกมาใช้ได้นะแต่ความจริงอ่ะผมอยากได้เมาส์ที่หนักราวๆสักประมาณ50ปัจจุบันเนี้ยเมาส์ควรจะหนักสักประมาณ50ได้แล้วนะแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ชอบเมาส์เบานะครับเพื่อนๆต้องทำความเข้าใจกับตัวนี้ก่อนผมอาจจะชอบเมาส์ที่น้ำหนักอยู่ประมาณ50 กรัมนะครับซึ่งเมาส์ตัวนี้ผมมองว่าเป็นเมาส์ไซส์กลางค่อนข้างไปทางใหญ่นะเพราะว่ามันเล็กกว่าViper V4 ไม่มากครับนิดเดียวเนี่ยครับแทบจะเท่ากันเลยครับขนาดแค่ด้านข้างเหรอด้านข้างก็ใกล้เคียงนะคือเดี๋ยวเพื่อนๆในช่วงก่อนหน้านี้ครับผมเปรียบเทียบขนาดเปรียบเทียบอะไรโดย Euro Shape ไว้ในรูปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปดูแล้วกันนะครับก็อันนี้มันเป็นบรรยายเป็นสรุปให้ฟังเฉยๆนะว่าสำหรับผมแล้วเมาส์ตัวนี้เป็นยังไงนะครับก็ถ้าพูดถึงงานประกอบพูดถึงวัสดุพูดอะไรเมาส์ตัวนี้ทำออกมาได้ดีครับเป็นเมาส์ที่น่าซื้อมากๆแต่ถ้าพูดถึงราคาเมาส์ตัวนี้ไม่เป็นมิตรเลยต่อเกมเมอร์ระดับที่ไม่ได้มีเงินมากมายอะครับคือมันไม่คุ้มแค่นั้นเองในความรู้สึกผมอะก็ถามผมชอบไหมผมชอบมันนะเป็นเมาส์ที่ดีเลยตัวหนึ่งครับแต่ว่าผมไม่สนับสนุนให้ซื้อใช้กันยกเว้นว่ามือสองนะมือสองจะอยู่ราวๆสัก3,400 3,500ได้ผมซื้อตัวนี้มาในราคามือสองประมาณ3,800นะผมมองว่าถ้าราคาประมาณราคามือสองเนี่ยมันน่าเล่นครับแต่ถ้าเป็นราคามือหนึ่งของพี่เขาอะโอ้โหผมมองว่ามันราคาพี่เขาแอบแรงไปหน่อยนะครับราคาพี่เขาแอบแรงไปหน่อยเนี่ยเพื่อนๆดูนะเวลาผมจับปาล์มกิบเนี่ยครับมันก็ใช้ได้ดีเลยนะใช้ได้ดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะการคอนโทรลของเมาส์ก็ดีผมแอบเซ็งนิดนึงที่ว่าเมาส์ตัวเนี้ยเป็นเมาส์ของ Pulsar แต่ว่ายังไม่ได้ทำเว็บซอฟต์แวร์ออกมานะครับยังต้องใช้โหลดโปรแกรมลงเครื่องอยู่นะครับก็ยังไงฝากแบรนด์ Pulsar ไว้ด้วยนะครับรบกวนช่วยทำราคาของสินค้าให้ดีกว่านี้หน่อยนะครับคือเมาส์เป็นเมาส์ที่ดีครับแต่ว่าราคาเนี่ยสู้เมาส์จีนไม่ได้แล้วนะเมาส์จีนเดี๋ยวนี้ทำออกมาได้ดีแล้วนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ Pulsar ES-FS1 นะครับยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงกลางเดือนนะครับช่วงกลางเดือนจะมีกิจกรรมต่างๆของทางแบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาให้เพื่อนๆดูกันก็ดูหน้าแฟนเพจของแบรนด์ต่างๆได้นะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะแบรนด์เมาส์นะครับแบรนด์แผ่นรองเมาส์นะครับ Astera นะครับ Asteria นะครับเปิดขายนะครับช่วงวันที่5ถึงวันที่10เนี่ยลองเพื่อนๆลองติดตามได้นะครับก็ยังไงก็เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมเฮ้ยเขาโดนนี่ไงตาปัดฟ้าดิเดี๋ยวเกิดใหม่ตกใจ
you face. City, you